บุตรชายคนสุดท้ายของทศกัณฐ์ถือกำเนิดแล้วหลังจากที่ช่วยศึกกรุงลงกามันเกิดอะไรขึ้นทำไมหนุมานถึงต้องหนีไปบวชเมื่อรัชทายาทผู้แสนดีกลายเป็นกบฏช่วงชิงบัลลังก์แห่งกรุงลงกาพี่เพกจะกอบกู้สถานการณ์บ้านเมืองได้หรือไม่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยครับกับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่ 27 กำเนิดทายาทอสูรครับหลังจากที่หนุมานช่วยพี่เพกกอบกู้กรุงลงกาได้สำเร็จเขาก็กลับมาครองเมืองลพบุรีอย่างเป็นสุขจนมีอยู่วันหนึ่งครับหนุมานเกิดอยากไปเที่ยวสวนอุทยานเขาจึงสั่งบริวารให้จัดขบวนเสด็จพาเหล่านางสนมนางกำนันไปเดินชมดอกไม้ด้วยกันอย่างเพลิดเพลินแต่หนุมานเนี่ยก็ดันลืมตัวถอดมงกุฎของเขาส่งให้นางกำนันถือไว้ส่วนตัวเองก็กระโดดขึ้นไปปีนป่ายบนต้นมะม่วงไปเก็บผลของมันมากินบางก็โยนให้สาวๆที่อยู่ข้างล่างตอนนั้นเองล่ะครับยางมะม่วงก็ดันหยดลงบนหัวของพญาลิงหนุมานเนี่ยก็พยายามใช้มือปัดยางออกแต่มันก็ไม่ถนัดเขาก็เลยทำตามสัญชาตญาณลิงเอาเท้าของตัวเองขึ้นมาเกาหัวจนเหล่านางกำนันที่ยืนดูอยู่ใต้ต้นไม้พากันหัวเราะคิกคักแล้วก็พากันกระซิบกระซาบพากันชี้ให้ดูพฤติกรรมที่น่าขำขันของพญาลิงหนุมานเนี่ยรู้สึกอับอายมากคิดว่าพฤติกรรมของตนไม่เหมาะสมกับการเป็นกษัตริย์เอาซะเลยจนถึงขั้นเกิดอาการน้อยเนื้อต่ำใจไม่อยากจะเป็นเจ้าเมืองอีกต่อไปเลยนะครับเขาเลยขอไปบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าดีกว่าเมื่อคิดได้แบบนั้นแล้วหนุมานก็ใช้ฤทธิ์เหาะทะยานผ่านฟ้าหายตัวไปทันทีทิ้งให้เหล่านางสนมและทหารร้องไห้ตามหากันระงมหนุมานเนี่ยนะครับมุ่งตรงเข้าสู่กรุงอโยธยาไปเข้าเฝ้าพระรามแล้วอ้างกับพระรามว่างานราชการในฐานะกษัตริย์นั้นมันหนักมากและก็เครียดมากจนทำให้ตนเนี่ยต้องเดือดเนื้อร้อนใจก็เลยจะขอถวายกรุงลพบุรีคืนให้กับพระรามทั้งหมดแล้วก็จะลาไปบวชเป็นฤาษีพระรามได้ฟังแบบนั้นก็ตกใจและก็เสียใจมากนะครับแต่ก็เห็นอกเห็นใจหนุมานเช่นเดียวกันพระรามจึงไม่ขัดข้องยินดีให้หนุมานไปบำเพ็ญตนอย่างที่ตั้งใจไว้หนุมานเนี่ยก็กราบลาพระรามแล้วก็เหาะไปหาฤาษีทิศไพรบนเขามนดบเพื่อขอบวชแต่ฤาษีทิศไพรเนี่ยกลับบอกว่าวานอนเนี่ยจะเป็นนักบวชไม่ได้ถ้าตั้งใจที่จะบวชจริงๆก็ให้แปลงกายเป็นมนุษย์ก่อนแล้วค่อยมาบวชหนุมานก็เลยจัดการร่ายเวทมนต์แปลงกายเป็นมนุษย์รูปงามสมกับเป็นลูกพระพายแล้วจึงบวชเป็นฤาษีขึ้นไปบำเพ็ญพรตอยู่บนยอดเขาเพียงลำพังนับตั้งแต่นั้นทางฝั่งกรุงลงกาพี่เพกเนี่ยนะครับก็เพิ่งจะได้รับข่าวดีสดๆร้อนๆว่านางมนโทตั้งครรภ์แล้วพญายักษ์เนี่ยดีใจมากเตรียมจัดหาสิ่งของและก็ดูแลประคบประหงมนางมนโทอย่างดีโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเด็กในท้องนั้นเป็นลูกของทศกัณฐ์แต่นางมนโทเนี่ยนะครับตั้งใจจะเลี้ยงลูกคนนี้ให้เป็นลูกของพี่เพกนางมนโทจึงเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับจนเมื่อครบกำหนดคลอดแล้วนางมนโทก็ได้ให้กำเนิดเด็กชายที่มีตัวสีเขียวรูปงามราวกับอินทรชิตพี่ชายพี่เพกเนี่ยก็ไม่ได้คิดสงสัยเลยแม้แต่น้อยเชื่ออยู่เต็มอกว่านี่เป็นลูกของตนเองและก็ให้ชื่อแก่ลูกชายคนนี้ว่าไพนาสุริยวงศ์และนอกจากนี้นะครับที่กรุงลงกาเนี่ยก็ยังมียักษ์ตัวน้อยตนหนึ่งที่เกิดมาไล่เลี่ยกันนั่นก็คืออสุรพัทลูกชายของนางเบญจกายกับหนุมานลูกครึ่งระหว่างยักษ์กับวานอนโดยที่มีตัวเป็นยักษ์แต่มีหน้าเป็นลิงเหมือนพ่อไพนาสุริยวงศ์กับอสุรพัทในวัยเด็กเนี่ยสนิทสนมกันมากเที่ยวเล่นและร่ำเรียนวิชาต่างๆด้วยกันจนเวลาล่วงเลยผ่านไป13 ปีทั้งสองก็เติบใหญ่เป็นหนุ่มน้อยที่ร่าเริงและก็เก่งกาจมากมีอยู่วันหนึ่งครับขณะที่ไพนาสุริยวงศ์กำลังวิ่งเล่นอยู่ในอุทยานพร้อมกับบริวารวรณีสูรพี่เลี้ยงคนสนิทผู้ที่ล่วงรู้ความจริงว่าไพนาสุริยวงศ์นั้นแท้จริงแล้วเป็นลูกของใครก็เกิดอาการขัดใจที่เจ้านายตัวเองเอาแต่เล่นไปวันๆยิ้มหัวเราะร่าเริงทั้งที่หลงผิดคิดว่าศัตรูเป็นพ่อเพื่อที่จะไม่ให้ไพนาสุริยวงศ์อยู่กับเรื่องหลอกลวงต่อไปวรณีสูรจึงออกอุบายแกล้งร้องไห้สลับกับหัวเราะจนไพนาสุริยวงศ์สงสัยว่าเป็นอะไรก็เลยเข้ามาถามไถ่พี่เลี้ยงด้วยความเป็นห่วงวรณีสูรเนี่ยก็ทำทีเป็นอ้ำอึ้งทำหน้าเหมือนกับมีความลับ
ก่อนจะพูดเล่าย้อนไปถึงความเดิมแต่เก่าก่อนออกมาว่าเหตุผลที่ตนร้องไห้นั้นมันก็เป็นเพราะพิเภกที่เป็นน้องชายทรยศไปเข้ากับศัตรูคอยบอกความลับให้อีกฝ่ายจนญาติพี่น้องยักษ์ต้องตายกันหมดและเหตุผลที่ว่าทำไมตนถึงหัวเราะนั่นมันก็เป็นเพราะว่าพิเภกไม่ใช่พ่อของท่านทศกัณฐ์ต่างหากคือพ่อที่แท้จริงไพนาสุริยวงศ์แน่นิ่งและก็คิดด้วยความรู้สึกมากมายทั้งเจ็บปวดอับอายและเคลือบแคลงใจรีบย่ำเท้าไปยังปราสาทของนางมนโทก้มกราบแม่พร้อมทั้งน้ำตาและก็ร้องขอให้แม่พูดความลับที่ปิดบังลูกออกมาให้หมดนางมนโทเนี่ยตกใจมากเลยนะครับได้แต่สงสัยว่าลูกชายเนี่ยไปรู้เรื่องมาจากที่ไหนตอนแรกเนี่ยนางมนโทก็ไม่ยอมที่จะปริปากบอกพยายามกลบเกลื่อนเปลี่ยนเรื่องจนไพนาสุริยวงศ์ข่มขู่ว่าถ้าหากแม่ไม่บอกตนจะขอตายซะดีกว่านางมนโทก็เลยไม่มีทางเลือกจำใจต้องบอกความจริงกับลูกว่าพ่อของลูกเนี่ยคือทศกัณฐ์พร้อมกับปลอบใจไพนาสุริยวงศ์ว่าแม้พิเภกจะไม่ใช่พ่อผู้ให้กำเนิดแต่พิเภกก็รักและก็ดูแลลูกเป็นอย่างดีแต่ไพนาสุริยวงศ์กลับแค้นหนักกว่าเดิมไม่เหลือความรักที่มีต่อพิเภกเลยภายในใจเนี่ยหวังเพียงแค่จะฆ่าพิเภกที่ทรยศพ่อของตนจนต้องตายเขาถามกับนางมนโทนะครับว่าพ่อทศกัณฐ์เนี่ยยังเหลือญาติคนไหนอยู่อีกบ้างไหมนางมนโทที่กำลังเศร้าก็เผลอหลุดปากบอกชื่อท้าวจักรวรรดิเจ้าผู้ปกครองกรุงมะลิวันไปไพนาสุริยวงศ์จึงบอกกับแม่ว่าตนจะไปอยู่กับท้าวจักรวรรดิไปฝึกวิชาให้เก่งแล้วจะกลับมาฆ่าพิเภกทำเอานางมนโทเนี่ยหน้าถอดสีไปเลยนะครับพยายามเอ่ยปากห้ามลูกเพราะทั้งพ่อทั้งพี่ชายของเขาที่ว่าเก่งมากแล้วยังถูกฆ่าตายจนไม่เหลือแต่ไพนาสุริยวงศ์ก็ไม่เห็นด้วยกับแม่เลยแกล้งตบปากรับคำว่าตนจะไม่ทำอะไรก่อนจะรีบกลับไปหาพี่เลี้ยงวรณีศูนย์เพื่อช่วยกันวางแผนหาหนทางไปยังกรุงมะลิวันให้เร็วที่สุดแต่กรุงมะลิวันนั้นนะครับมันไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปได้ง่ายๆเพราะว่ามีด่านเพลิงกฏกับด่านน้ำกรดคอยปกป้องเมืองอยู่และผู้ที่จะสอนมนต์ฝ่าด่านได้อย่างปลอดภัยก็มีเพียงแค่ฤาษีพระการเท่านั้นนอกจากนี้ไพนาสุริยวงศ์ยังจะต้องพกเอาจอกอัญมณีที่ทศกัณฐ์กับท้าวจักรวรรดิเคยใช้ดื่มน้ำสาบานร่วมกันติดตัวไปด้วยเพื่อความน่าเชื่อถือจากนั้นล่ะครับไพนาสุริยวงศ์จึงสร้างเรื่องหลอกลวงพิเภกอ้างว่าตนเนี่ยอยากจะไปเรียนวิชาต่างๆและเพิ่มความรู้กับฤาษีในป่าสักหน่อยจะได้เก่งๆพิเภกได้ฟังเนี่ยก็ปลื้มใจมากเลยนะครับที่ลูกใฝ่เรียนเขาจึงอนุญาตและก็อวยพรให้ลูกสำเร็จวิชาโดยเร็วและเมื่อสบโอกาสแล้วไพนาสุริยวงศ์ก็แอบไปหยิบเอาจอกแก้วที่ทศกัณฐ์เคยใช้ดื่มน้ำสาบานกับท้าวจักรวรรดิมาแล้วก็ออกเดินทางจากเมืองไปพร้อมกับพี่เลี้ยงวรณีศูนย์ไม่นานครับทั้งสองก็มาถึงอาสมของฤาษีพระการแล้วก็สร้างกลอุบายหลอกฤาษีว่าพ่อพิเภกส่งให้ทั้งสองไปหาท้าวจักรวรรดิก็เลยให้มาเรียนวิชาจากท่านฤาษีซะก่อนฤาษีพระการเนี่ยก็ไม่คิดสงสัยอะไรครับยินดีที่จะสอนให้อย่างเต็มที่ไพนาสุริยวงศ์จึงได้เรียนวิชามนต์มหาโสรสมนต์ที่ใช้แก้เพลิงกฏและน้ำกรดได้ในเวลาเพียงไม่นานครับไพนาสุริยวงศ์ก็เก่งกาจมากใช้มนต์วิเศษได้อย่างชำนาญจากนั้นลูกศิษย์กับพี่เลี้ยงก็ไปกราบลาฤาษีแล้วมุ่งหน้าสู่กรุงมะลิวันทันทีทั้งสองเนี่ยนะครับข้ามลำน้ำผ่านทุ่งเวิ้งว้างและก็แนวเขาจนในที่สุดก็มาถึงด่านเพลิงกรดซึ่งมีนายด่านมัคควานคุมพลยักษ์9โกฏทำพิธีบันดาลไฟให้เพลิงกรดลุกโชติช่วงอยู่ตลอดเวลาไพนาสุริยวงศ์และวรณีศูนย์จึงร่ายมนต์กำบังกายแล้วท่องมนต์มหาโสรสแก้พิษไฟจนเพลิงกรดร้อนแรงแปลเปลี่ยนเป็นไอเย็นทั้งสองจึงรีบเดินข้ามไปได้สำเร็จและเมื่อเดินทางต่อมาสักพักพวกเขาก็มาถึงด่านน้ำกรดที่นี่เองครับก็มีนายด่านกาลสูรคุมพลยักษ์18โกฏกำลังทำพิธีเรียกฝูงนาคให้ขึ้นมาพ่นพิษน้ำกรดไหลไปทั่วเส้นทางน้ำไพนาสุริยวงศ์และวรณีศูนย์ก็กำบังกายหายตัวเช่นเดิมแล้วจัดการท่องมนต์วิเศษที่เรียนมากำทรายขึ้นมาแล้วโปรยปลายลงไปบนเส้นทางน้ำทำให้น้ำกรดตรงจุดนั้นแห้งเหือดเปิดเส้นทางให้ทั้งสองเดินผ่านเข้าไปในกรุงมะลิวันได้สำเร็จขณะเดียวกันนั่นเองล่ะครับณกรุงมะลิวันท้าวจักรวรรดิก็เพิ่งจะฝันเห็นดวงอาทิตย์ตกลงมาแล้วดับสนิททุกพื้นที่ต่างมืดมนไฟ
แต่ได้มีดวงอาทิตย์ดวงใหม่โผล่ขึ้นมาแทนแม้ว่าแสงนั้นจะไม่สว่างเจิดจ้าเท่ากับดวงเดิมก็ตามเมื่อท้าวจักรวรรดิตื่นขึ้นเขาจึงเรียกให้โหรมาทำนายฝันให้และก็ได้ความว่ามิตรสหายผู้ยิ่งใหญ่ของเขาจะสิ้นชีวิตและกษัตริย์องค์ใหม่ที่มีฤทธิ์เดชด้อยกว่าจะขึ้นมาปกครองแทนท้าวจักรวรรดิได้ฟังแบบนั้นก็ฉงนใจอยู่ทั้งวันเลยนะครับจนกระทั่งไพนาสุริยวงศ์กับวรณีศูนย์เดินทางมาถึงและก็มาขอเข้าเฝ้ากษัตริย์แห่งกรุงมาลิวันท้าวจักรวรรดิจึงอนุญาตให้ทั้งสองมาเข้าเฝ้าครั้งแรกที่ท้าวจักรวรรดิได้เห็นยักษ์หนุ่มน้อยที่มีรูปร่างคล้ายกับอินทรชิตก็เกิดอยากจะไถ่ถามขึ้นมาทันทีครับว่าทศกัณฐ์เพื่อนของข้าเนี่ยสบายดีหรือไม่ไพนาสุริยวงศ์ได้ยินคำถามแบบนั้นก็โศกเศร้าแล้วก็บอกความจริงไปทั้งน้ำตาว่าตอนนี้ทศกัณฐ์สิ้นแล้วตนคือลูกชายคนสุดท้ายของเขาพร้อมกับถวายจอกอัญมณีที่ขโมยมาเป็นของยืนยันท้าวจักรวรรดิเนี่ยทั้งเสียใจและก็โกรธแค้นมากตะโกนก่นด่าพิเภกยาวเป็นหางว่าวก่อนจะปฏิญาณตนขึ้นมาว่าข้าจะไปสังหารยักษ์ทรยศตนนี้ให้ได้ว่าแล้วท้าวจักรวรรดิก็สั่งเสนาบดีทั้งหมดให้ไปจัดทัพเพื่อเตรียมบุกกรุงลงกาทันทีพญายักษ์ผู้มีสีหน้า8มือสวมชุดรบเต็มยศจูงมือหลานชายกับวรณีศูนย์ขึ้นราชรถเทียมด้วยราชสีห์เคลื่อนทัพมุ่งหน้าสู่กรุงลงกาอย่างรวดเร็วกระทั่งพวกเขาเดินทางมาจนใกล้จะถึงด่านเข้าเมืองไพนาสุริยวงศ์ก็ห้ามทัพเอาไว้ก่อนแล้วนัดแนะกับท้าวจักรวรรดิเอาไว้ว่าตนจะขอเข้าเมืองไปก่อนเนื่องจากเขาโกหกพิเภกเอาไว้กลัวว่าถ้าหากพิเภกรู้ว่าตนเป็นคนชักศึกเข้าบ้านแม่มนโทอาจจะเดือดร้อนได้ท้าวจักรวรรดิก็ตอบรับด้วยความยินดีแล้วจึงส่งให้ไพนาสุริยวงศ์กับวรณีศูนย์กลับเข้ากรุงลงกาไปทั้งสองเนี่ยนะครับตรงเข้าไปเข้าเฝ้าพิเภกทันทีแล้วไปเล่าเรื่องโกหกให้พิเภกฟังว่าตนเนี่ยไปเรียนวิชาอะไรมาบ้างพิเภกเนี่ยก็ดีใจชื่นชมลูกยกใหญ่ถูกความรักบังตาจนวิชาความรู้ที่มีก็ไม่อาจจะช่วยให้มองเห็นความในใจของลูกชายได้เลยซึ่งหลังจากที่ไพนาสุริยวงศ์กลับเข้าเมืองมาได้ไม่นานท้าวจักรวรรดิก็ส่งทูตยักษ์2 ตนให้บุกเข้าไปในกรุงลงกาพร้อมกับยื่นคำขาดแก่พิเภกว่าให้เขาออกมานอบน้อมต่อกรุงมาลิวันซะเพราะถ้าหากขัดขืนจะฆ่าให้ตายแน่นอนครับว่าพิเภกเนี่ยไม่ยอมและก็ยินดีที่จะทำศึกถ้าหากท้าวจักรวรรดิต้องการพิเภกเนี่ยนะครับแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศขึ้นขี่ราชรถเทียมไกรสอนคุมกำลังรบออกไปประจันหน้ากับศัตรูอย่างห้าวหาญสงครามเริ่มต้นขึ้นทันทีทหารยักษ์ฝ่ายกรุงลงกาต่างต้องพากันหนีโอลหม่านเพราะว่ามีจำนวนน้อยกว่ามากส่วนคนที่ฮึดสู้ก็ถูกกองหน้าของกรุงมาลิวันตีจนแตกยับเยินไม่นานครับท้าวจักรวรรดิก็ได้เผชิญหน้ากับพิเภกทั้งสองโต้เถียงกันอย่างดุเดือดก่อนจะเข้ามาต่อสู้กันจนตกจากราชรถแต่ท้าวจักรวรรดินั้นเหนือชั้นกว่าพิเภกมากสามารถใช้คันศรฟาดพิเภกจนเจ็บช้ำไปทั้งตัวแต่พิเภกก็ไม่ยอมแพ้เขาหยิบเอาศรขึ้นมายิงไปถูกคู่ต่อสู้จนบาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกันแต่มันก็ไร้ผลครับเมื่อท้าวจักรวรรดิร่ายมนต์เพียงแค่แป๊บเดียวบาดแผลของเขามันก็หายไปก่อนจะโต้กลับยิงศรวิเศษออกไปเป็นพญานาค7 เสียนไล่มัดพิเภกจนล้มลงและขยับไปไหนไม่ได้ท้าวจักรวรรดิเนี่ยสะใจมากเลยนะครับรีบสั่งให้เพชฌฆาตจับตัวพิเภกไปประหารทันทีและตอนนั้นเองล่ะครับไพนาสุริยวงศ์กับวรณีศูนย์ก็ออกมาแสดงตัวเข้ามาร่วมยินดีกับชัยชนะของท้าวจักรวรรดิต่อหน้าพิเภกแต่ยังไงก็ตามนะครับไพนาสุริยวงศ์ก็ไม่อยากจะให้ผู้คนคอรหาว่าเขาเป็นยักษ์อกตัญญูเขาจึงขอยุติการประหารเอาไว้และขอให้นำตัวพิเภกไปล่ามโซ่ขังเอาไว้ในคุกตลอดชีวิตแทนท้าวจักรวรรดิก็เห็นดีเห็นงามกับหลานสั่งให้ทหารนำตัวพิเภกไปขังคุกเอาไว้จากนั้นก็พาหลานรักบุกเข้ายึดกรุงลงกาต่อไปฝ่ายนางมนโทเมื่อรู้ว่าพิเภกถูกจับและไพนาสุริยวงศ์กับท้าวจักรวรรดิมายึดเมืองได้แล้วเธอก็ตกใจมากกลัวว่าไม่ช้านี้พระรามจะยกทัพมากำราบทั้งสองแน่แต่ถ้าหากจะขัดขืนท้าวจักรวรรดิในตอนนี้ก็คงจะลำบากนางมนโทจึงจำใจต้องเอาตัวรอดด้วยการพาเหล่านางกำนันออกไปอ่อนน้อมต้อนรับท้าวจักรวรรดิอย่างดี
หลังจากที่ท้าวจักรวรรดิยึดกรุงลงกาได้เบ็ดเสร็จแล้วเขาเร่งปรึกษากับโหนหลวงให้หาฤกษ์การสถาปนาไพนาสุริยวงศ์ให้ขึ้นครองกรุงลงกาทันทีปรากฏว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยคือวันที่ดีที่สุดแต่คำทำนายก็ยังไม่หมดแค่นี้โหนหลวงยังมีคำทำนายเพิ่มมาอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือเดือนหน้าเนี่ยดวงเมืองจะถึงคาดและสุดท้ายแล้วพี่เพกก็จะได้กลับมาครองเมืองเหมือนเดิมแต่ท้าวจักรวรรดิเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเรื่องร้ายเลยเขาได้ยินแค่ฤกษ์งามยามดีเท่านั้นท้าวจักรวรรดิจึงลั่นปากออกคำสั่งให้จัดงานพิธีทันทีในรุ่งเช้าของวันถัดมานั่นเองล่ะครับไพนาสุริยวงศ์จึงได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ของกรุงลงกาและได้ชื่อใหม่ว่าทศพินทุกคนเนี่ยต่างเฉลิมฉลองกันจนค่ำในค่ำคืนวันนั้นกรุงลงกาจึงเต็มไปด้วยเสียงดนตรีและงานรื่นเริงมีก็เพียงแต่ในคุกเท่านั้นล่ะครับที่ยังคงเงียบเหงาและมืดมิดพี่เพกได้แต่ร้องไห้คร่ำครวญตัดพ้อด้วยความน้อยใจที่ตนดันไปรักและก็เฝ้าเลี้ยงดูลูกของทศกัณฐ์จนเติบใหญ่และก็มาเป็นกบฏในวันนี้แต่ก็ยังโชคดีที่เขายังมีหลานอย่างอสุรพัทที่คอยมาเยี่ยมเยียนในคุกอสุรพัทเนี่ยนะครับไม่ยอมให้เรื่องจบเพียงเท่านี้เพราะหลังจากที่เขามาเยี่ยมคุณตาในคุกเสร็จแล้วอสุรพัทก็เดินตรงเข้าไปในปราสาทฝ่ากลางหมู่ยักษ์ที่กำลังรื่นเริงเพื่อเข้าไปพบทศพินกับท้าวจักรวรรดิก่อนจะร้องตะโกนบอกให้ทั้งสองปลดปล่อยพี่เพกเสียท้าวจักรวรรดิเนี่ยรู้สึกเกลียดขี้หน้าลูกยักษ์ครึ่งลิงตัวนี้มากเขาก็เลยล้อเลียนชาติกำเนิดที่อสุรพัทเนี่ยเป็นลูกลิงแล้วตะโกนขับไล่ให้ใส่หัวไปไกลๆอสุรพัทเนี่ยทั้งอายทั้งแค้นแต่ก็กลัวว่าภัยร้ายจะลามไปถึงแม่และยายของตนก็เลยจำใจต้องถอยกลับออกมาจากปราสาทไปสะอึกสะอื้นเสียใจต่อหน้านางเบญจกายกับนางตรีชดาแทนทั้งแม่ทั้งยายเนี่ยต่างก็เศร้าใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนั้นเองล่ะครับอสุรพัทก็คิดถึงหนุมานพ่อของตนที่แม่เบญจกายเนี่ยคอยเล่าวีรกรรมความเก่งกาจของพ่อให้ฟังอยู่เสมออสุรพัทจึงเห็นว่างานนี้เนี่ยจะต้องให้พ่อช่วยแล้วละเมื่อคิดได้ดังนั้นอสุรพัทก็ขอลาแม่กับยายเพื่อออกเดินทางไปตามหาพ่อให้มาช่วยกอบกู้บ้านเมืองนางเบญจกายเนี่ยก็เห็นด้วยอย่างยิ่งแต่อสุรพัทนั้นไม่เคยเห็นพ่อมาก่อนเลยนางเบญจกายจึงย้ำลักษณะของพ่อหนุมานให้ลูกจำจนขึ้นใจว่าพ่อของเจ้านั้นคือบุตรแห่งพระพายมีขนเป็นเพชรมีเขี้ยวแก้วสวมกุลทนและก็หาวออกมาเป็นดาวเป็นเดือนซึ่งตอนนี้กำลังออกบวชอยู่ที่เขามนดบเมื่ออสุรพัทจดจำคำของแม่ได้ทั้งหมดแล้วเขาก็แอบเหาะหนีออกจากกรุงลงกาไปมุ่งหน้าสู่เขามนดบจนกระทั่งมาถึงที่หมายในรุ่งเช้าอสุรพัทเนี่ยนะครับได้พบกับฤาษีทิศภัยและก็ได้ข้อมูลจากท่านฤาษีว่าตอนนี้พ่อของเขากำลังบำเพ็ญตนอยู่บนยอดเขาอสุรพัทจึงออกเดินทางไปตามที่ฤาษีบอกแต่พอไปถึงยอดเขาเนี่ยนะครับอสุรพัทกลับไม่เห็นลิงเลยเจอเพียงแค่นักบวชที่เป็นมนุษย์นั่งหลับตาบำเพ็ญตนอยู่อสุรพัทจึงเข้าไปถามกับฤาษีผู้นั้นว่าเห็นหนุมานพ่อของข้าบ้างไหมพอหนุมานลืมตาขึ้นมาดูลูกยักษ์ครึ่งลิงเนี่ยก็พอจะเดาได้นะครับว่าเด็กคนนี้น่าจะเป็นลูกของตนกับนางเบญจกายแน่ๆหนุมานจึงตอบกลับไปว่าเรานี่แหละหนุมานพออสุรพัทได้ฟังคำตอบเนี่ยก็โกรธมากเพราะเข้าใจผิดคิดว่าฤาษีเนี่ยกำลังล้อเล่นไม่เกรงใจตนที่กำลังเครียดอยู่เลยอสุรพัทจึงยกกระบองขึ้นมาข่มขู่และก็โต้เถียงกับฤาษีว่าพ่อของข้าเป็นวานอนหาวเป็นดาวเป็นเดือนไม่ใช่มนุษย์แบบท่านอย่ามาหลอกกันซะให้ยากหนุมานได้ฟังแบบนั้นก็ยิ้มอ่อนๆก่อนจะลุกขึ้นมากระโจนตัวขึ้นฟ้าคืนร่างกลับเป็นลิงมีสี่หน้าแปดมือหาวเป็นดาวเป็นเดือนให้ลูกได้ชมเป็นขวัญตาอสุรพัทเนี่ยดีใจมากเลยนะครับรีบเข้าไปกราบขออภัยที่ล่วงเกินก่อนจะร้องไห้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับกรุงลงกาให้พ่อได้ฟังหนุมานได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็โกรธมากตัดสินใจเปลื้องเครื่องนักบวชวางไว้ศึกจากการเป็นฤาษีแล้วพาลูกชายเหาะไปยังกรุงอโยธยาอย่างรวดเร็วเพื่อไปรวบรวมไพร่พลลิงอีกครั้งหนุมานและอสุรพัทเนี่ยนะครับตรงเข้าไปเข้าเฝ้าพระรามแล้วรายงานข่าวของกรุงลงกาที่ถูกทศพินยึดไปให้พระรามได้ฟังพระรามได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็เร่งส่งข่าวไปรวบรวมกำลังไพร่พลวานอนจากกรุงขีดขินและเมืองชมพูอีกครั้ง
นอกจากนี้พระรามยังส่งสารไปหาท้าวกยเกตเพื่อขอตัวพระพศกับพระสัตรุตให้มาช่วยรบอีกแรงไม่นานครับไพรพลวานอนมากมายก็มาถึงกรุงอโยธยาอย่างพร้อมเพรียงพระรามจึงมอบหมายภารกิจสำคัญให้กับพระพศและพระสัตรุตให้พวกเขาทำหน้าที่นำกองทัพวานอนไปทวงกรุงลงกาคืนให้กับพิเภกสองพี่น้องเนี่ยก็น้อมรับด้วยความยินดีเพราะว่าทั้งสองอยากจะออกไปรบรับใช้พระรามมานานแล้วเมื่อพระรามได้เห็นความตั้งใจของน้องเนี่ยก็ชื่นใจอวยพรให้น้องทั้งสองชนะศัตรูทุกหมู่เหล่าพร้อมกับมอบสอนพรหมมาศและเกราะพระอังคตมุนีให้แก่พระพศไปใช้และก็มอบสอนจันทวาทิตพร้อมกับเกราะแก้วให้พระสัตรุตได้นำไปใช้งานด้วยและก่อนที่จะออกเดินทัพนั้นนะครับนิลพัทวานอนผู้เก่งกาจอีกตนหนึ่งก็ได้เข้ามาถวายการรับใช้ด้วยอีกคนเพราะเนื่องจากในศึกครั้งก่อนนั้นเขาได้ก่อเรื่องทะเลาะกับหนุมานจนไม่ได้ไปรบครั้งนี้จึงจะขอแก้ตัวมาเป็นทัพหน้าให้เองเมื่อทุกฝ่ายพร้อมแล้วการจัดกระบวนทัพก็เริ่มต้นขึ้นพระพศพระสัตรุตขึ้นราชรถเทียมม้าสง่างามนำหน้าเหล่ากองทัพวานอนมากมายเคลื่อนตัวออกจากกรุงอโยธยาไปอย่างยิ่งใหญ่มุ่งหน้าไปยังทิศใต้สู่กรุงลงกาเพื่อไปกอบกู้บ้านเมืองคืนให้กับพิเภกต่อไปครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวการออกบวชของหนุมานและการกำเนิดบุตรคนสุดท้ายของทศกัณฐ์ที่นำไปสู่ศึกสงครามครั้งต่อไปที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้ครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย